สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะครัวอิ่มพุงกลางเอาข่าวสารตัวเลขสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะก็วันนี้แล้วนะคะกับการประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่16หลายๆคนก็คงกำลังหวั่นไหวและมองหาตัวเลขสวยๆกันอยู่ใช่ไหมคะมาดูกันนะคะว่าหวยเจ้าพายุนะคะที่ทุกคนรอคอยมาแล้วนะคะเมื่อหนุ่มไก่เจ้าพายุได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นอีกไก่นั่งดื่มอยู่หน้าบ้านแล้วก็คลานเข้ามาแล้วร้องออกหรือออดประมาณนี้แล้วเขาก็ฉี่ใส่ด้วยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อหนุ่มไก่นะคะได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความออกไปแบบนี้แฟนคลับนะคะที่รอตัวเลขสวยๆจากหนุ่มไก่เจ้าพายุนะคะก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายก็คือเจ้าคางคกนี้นะคะที่กระโดดเข้ามาหาเจ้าพายุแล้วก็ได้จับหงายท้องดูว่ามีตัวเลขอะไรหรือเปล่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเรามาดูความคิดเห็นของชาวเน็ตกันนะคะขอบ้านเลขที่หรือห้องค่ะหนุ่มไก่ก็ได้ตอบไปว่าบ้านเลขที่37นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงสูงอย่าลืมซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีเฮงรวยกันในวันนี้นะคะโชคดีรางวัลใหญ่ๆจงเป็นของเพื่อนๆทุกท่านนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณตรงนี้นะคะขอให้มันหมานเด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มพุงกลางในเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ